สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับห่วงของเรื่องเล่าสยองขวัญในวัดที่เราไปบ่อยๆ มีตุ่มน้ำมนต์ขนาดตุ่มอาบน้ำธรรมดาสูงประมาณเมตรกว่า ปกติแล้วพระอาจารย์ท่านจะเอาไม้มาปิดไว้ เพื่อไม่ให้มดแมลงหรือเศษใบไม้ดอกไม้ปลิวลงไปทำความสกปรก เพราะน้ำมนต์นี้ท่านมักใช้อาบให้กับญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็มักมาขอความเมตตาแบ่งไปใช้เองที่บ้านวันนั้นที่ได้ไปวัดกลับเสียดึกไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการนั่งสนทนาธรรมกับพระอาจารย์และลูกศิษย์คนอื่นที่มาพร้อมกันเพียง2-3 คนเท่านั้นคุยไปคุยมาก็ออกทะเลไปเรื่องลึกลับอีกนั่นแหละหนึ่งในเรื่องลึกลับที่คุยกันก็คือเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนื่องจากจู่ๆคิดอะไรไม่รู้เดินไปหยิบขวดน้ำเปล่าในรถเพื่อเอามาใส่น้ำมนต์แล้วไปเจอกำไลสำริดขนาดใหญ่นอนนิ่งอยู่ตรงก้นโอ่งพระอาจารย์หรือที่เรามักเรียกติดปากว่าหลวงพี่ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนได้กำไลสำริดมาก็ปนเอาไปรวมกับมวลสารเวลาสร้างวัตถุมงคลจากญาติโยมตลอดจนวันหนึ่งอาจารย์ของท่านจึงทักว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของกำไลเอาไปป่นมั่วโซ่เสียของหมดกำไลบางชิ้นสามารถนำเอามาแช่น้ำเพื่อทำเป็นน้ำหมดได้เพราะเจ้าของเดิมเขาสร้างให้มีพลังทางพุทธคุณกันหรือล้างคุณใส่ได้ด้วยซ้ำนับตั้งแต่ถูกเตือนมาหลวงพี่เลยโยนกำไลใส่ตุ่มน้ำมนต์ไปเสีย2-3 อันแถมบางครั้งได้เพิ่มมาจากตลาดค้าของเก่าหรือญาติโยมเอามาถวายกำไลสำเร็จที่ว่านี้เป็นของเก่าที่มักขุดค้นเจอในพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคอีสานในปัจจุบันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในราว 2,500 ปีมาแล้วที่เรียกว่าสมัยสำริดซึ่งจุดประสานงอในการสร้างก็เพื่อเป็นเครื่องรางในการขับไล่วิญญาณร้ายซึ่งนิยมใส่กันตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาแต่กำไลสำริดที่พระอาจารย์มีนั้นน่าจะเป็นศิลปะในยุคทวารวดีมากกว่าซึ่งดูจากสภาพแล้วมันใหญ่เกินกว่าที่จะใส่ข้อมือคนเสียด้วยความสงสัยนี้ไม่เพียงแต่เกิดกับบรรดาญาติโยมที่เห็นกำไลเท่านั้นแม้แต่พระที่เป็นสาธมิกกับหลวงที่เองก็สงสัยท่านหลุดปากออกไปวันหนึ่งว่าโอ้ยท่านดูสิใหญ่ขนาดนี้สงสัยเอาไปใส่ข้อเท้าละมั้งผมว่าใส่ข้อมือคงไม่ไหวถ้าบอกว่าเอาทำเป็นโทรละผมเชื่อซึ่งในคืนเดียวกันนี้เองหลวงพี่ที่โดยปกติแล้วจะเจริญสติก่อนเอนตัวลงนอนทุกครั้งและท่านก็ไม่เคยฝันเลยมาคืนนั้นท่านฝันว่ามีชายผิวดำแดงรูปร่างสูงใหญ่ใส่เครื่องทรงเหมือนกษัตริย์ตามที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องทรงของเจ้าในสมัยทวารวดีท่อนบนเปลือยค่าสังวานท่อนแขนประดับด้วยเครื่องประดับมีมูลค่าแต่ที่สะดุดตาคือสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกำไลสำริดที่ท่านได้มาจากโยมคนหนึ่งเป็นกำไลอันเดียวกันกับที่เพื่อนของท่านพูดติดตลกไปเมื่อกลางวันว่าเอาไว้ทำตรวนซึ่งในภาพฝันมันติดอยู่กับแขนท่อนบนของชายคนนั้นเขาถอดมันออกมาจากแขนแล้วยื่นให้พร้อมพูดว่าท่านก็เราขอถวายสิ่งนี้จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไปวันรุ่งขึ้นท่านเล่าความฝันให้กับสหายฟังพระเพื่อนถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจแล้วเล่าว่าตนเองก็ฝันถึงชายคนดังกล่าวเช่นกันแต่สำหรับตนแล้วนั้นชายคนดังกล่าวกลับยืนพนมมืออยู่ตรงหน้าแล้วชี้ไปที่แขนท่อนบนกล่าวว่าท่านขอรับด้วยสิ่งนี้คือกำไลถ่วงแขนเป็นสำริดใส่เอากำลังหาใช้ตรวนดังที่ท่านกล่าวไม่พูดเสร็จก็หายไปกำไลโบราณที่หลวงพี่ได้มาบางครั้งท่านก็ไปเดินในตลาดของเก่าเจอก็ซื้อมาไว้ด้วยเพราะตนเองชอบในศิลปะอยู่แล้วแต่ไม่ได้พยายามสอดแสวงหาให้ได้มาแต่อย่างใดหลายครั้งที่คนขายเล่าว่าคนที่เอามาปล่อยต่อนั้นไม่สามารถครอบครองไว้เองได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายทำได้เพียงผลักให้ของชิ้นนี้พ้นไปเสียจากชีวิตแม้แต่หลวงพี่เองก็ยอมรับว่าเคยฝันประหลาดเกี่ยวกับวัตถุโบราณเช่นกันบางครั้งท่านก็ไม่ต้องไปไหนก็มีคนเอามาถวายให้ที่วัดเพราะเมื่อเก็บไว้เองก็มีแต่เรื่องสวยเข้ามาในชีวิตครั้งหนึ่งที่ญาติโยมเอาของเก่ามาถวายไม่ใช่แค่กำไลสำริดบางครั้งมีเครื่องปั้นดินเผาโบราณตู้พระเก่าๆหรือแม้แต่พระพุทธรูปโบราณและอื่นๆจนท่านพูดติดตลกว่าไม่ใช่อาตมากลายเป็นรับของโจรนะโยมถึงกระนั้นท่านก็กอบเอาของพวกนี้มารวมๆกันแล้วสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเดิมด้วยประสบการณ์ท่านเล่าว่าของโบราณในบางครั้งเจ้าของเขาหวงในบ่ายวันหนึ่งที่ท่านสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลอยู่เมื่อจบบทก็มีเสียงระเบิดปังดังลั่นเล่นเอาพระลูกวัดทุกรูปกรูเข้ามาที่กุฏิท่านด้วยความตกใจหนึ่งในพระลูกวัดเล่าอย่างขนพองว่าท่านบังเอิญและสายตาจากการท่องบาลีแล้วมองลอดหน้าต่างมาที่กุฏิหลวงพี่พอดีเห็นลำแสงพุ่งตัดแสงอาทิตย์ขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะเดียวกันกับที่มีเสียงระเบิดในภายหลังผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนได้รับคำตอบว่าวิญญาณที่ผูกมัดกับสิ่งของเหล่านี้ถูกปลดปล่อยด้วยแรงจิตแห่งสัพยบุตรจึงมีเสียงระเบิดขึ้นคล้ายกับว่าพวกเขาถูกจองจำไว้นานด้วยความปรารถนาของตนแต่ผู้แก่พันธนาการจนสำเร็จ
คือพระที่ส่งจิตแผ่เมตตาไปให้หลวงพี่เล่าไปถึงเรื่องของวัดกุดีดาวที่อยู่เยื้องวัดมะเย็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าครั้งหนึ่งในยุคตื่นทองที่ผู้คนพากันขุดกรุหาสมบัติในบริเวณวัดของจังหวัดเก่าแก่ที่หนึ่งก็คือวัดกุดีดาวท่านได้ฟังมาจากอาจารย์ว่าสมัยนั้นพอตกกลางคืนก็มีเสียงขุดหาสมบัติกันยกใหญ่ตามลายแทงที่ได้มาพอเช้าทุกอย่างก็เงียบสงบเป็นไปเช่นนั้นจนกระทั่งเจอสมบัติที่ว่ากลับทำให้ทีมขุดซึ่งนำโดยเจ้านายพระองค์หนึ่งถึงกับมองหน้ากันเลิกล่าเพราะสิ่งที่ได้มาคือพระเครื่องทองคำเพียง4-5 องค์กับไหสมิธขนาดใหญ่ที่ปักเหล็กแต่ท้องไหนกับเป็นออกมาอย่างไม่สมส่วนทีมขุดจึงจัดการทุบไห3-4 อันออกเสียหมดเมื่อไหใบสุดท้ายแตกออกมีเสียงระเบิดตุ้มใหญ่จนหลายคนนึกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่ระเบิดผู้ที่อยู่รอบบริเวณก็ถึงกับขนพองสยองกล้าวเนื่องจากเห็นลำแสงประหลาดพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงบริเวณที่ค้นพบไหและพระเครื่องในขณะที่ผู้ล้อมวงทุบไหกลับไม่เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลยสิ่งที่อยู่ในไหเพียงกะโหลกศีรษะของคน4 คนเท่านั้นแต่สิ่งที่ยังเป็นข้อกังขาก็คือเหตุใดกะโหลกที่ใหญ่กว่าปากใจจริงเข้าไปอยู่ในนั้นได้หากกล่าวว่าใส่ไปพร้อมกับการปั้นขึ้นรูปก็ไม่น่าใช่เพราะกระดูกน่าจะป่นเป็นเท่าเมื่อนำไหดังกล่าวไปอบด้วยความร้อนตามกรรมวิธีการผลิตเล่ากันว่านอกจากไหและพระเครื่องยังค้นพบแผ่นจารึกเล็กๆที่ใครหลายคนทิดทัดเอาว่าเป็นใบเสมาแต่กลับสลับคำแช่งลักษณะที่ว่าหากมันผู้ใดบังอาจนำสมบัติที่แอบซ่อนเอาไปแม้แต่ชิ้นเดียวจะมีอันเป็นไปนับตั้งแต่นั้นหลังจากที่พบสมบัติเพียงเท่านี้ผู้นำทีมจึงเอาไปเทียนพระเครื่องทองคำส่วนสิ่งที่เหลือก็ทำลายฝังจมไว้เนื่องจากไม่มีมูลค่าใดๆเล่ากันว่าหลังจากนั้นทีมขุดก็ประสบกับปัญหาชีวิตบ้างก็ฆ่าตัวตายบ้างครอบครัวแตกสาแหลกขาดรุ่มจนเป็นบ้าแต่หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดที่เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ก็คือผู้นำทีมขุดที่ต้องไปสิ้นชีวิตอยู่บนม้านั่งริมทางรถไฟแห่งหนึ่งณประเทศในแถบยุโรปหลวงพี่เมตตาให้ความรู้ว่าในการที่คนหนึ่งจะสละตนเองเฝ้าทรัพย์สมบัติเขาจะต้องทำจิตให้ห่วงของเหล่านี้ประวารณาตนว่าจะเฝ้ามันไว้ชั่วการและทำหน้าที่ในการย้ายสมบัติเมื่อมีใครและโมบาคุดค้นจนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสมและมีการผูกพันกับสมบัติดังกล่าวจึงจะมอบให้เรื่องย้ายสมบัตินี้มีเรื่องเล่าว่าบางครั้งคนที่อยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นกรุสมบัติก็ได้ยินเสียงครึดยาวในตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างมุดดินอยู่เพราะบางครั้งในการขุดสมบัติเมื่อมีวี่แววจะพบแล้วเขาก็ทำสัญลักษณ์ล้อมเอาไว้แต่เมื่อกลับมาขุดก็ไม่พบเสียแล้วซึ่งผู้ที่เฝ้าสมบัตินั้นเมื่อตั้งจิตปรารถนาเช่นนั้นก็จะทำการปาดคอตนเองให้เลือดหลั่งรดสมบัติที่ฝังไว้คนที่เหลือจึงจัดการทำพิธีกรรมเอากระดูกหรือร่างยัดใส่ภาชนะแล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติก่อนจะอ่านองค์การแช่งตามลำดับขั้นตอนเรื่องปู่โสมเห็นที่จะต้องจบลงเพียงเท่านี้ซึ่งเรื่องของวิญญาณหงของอาจต้องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือการที่มีโยมคนหนึ่งเอาตลับสีพึ่งมาให้หลวงพี่ดูเขาเล่าว่าทุกคืนตั้งแต่ซื้อตลับสีพึ่งมาจากร้านของเก่าคนในบ้านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปมาในบ้านหนักเข้าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นประตูหน้าต่างกระแทกปิดโดยไม่มีลมหรือข้าวของย้ายที่ได้เองบางครั้งมีเสียงกรีดร้องดังในบ้านคนที่ซื้อตลับสีพึ่งมาทนไม่ไหวจึงพามาให้หลวงที่ช่วยแก้ปัญหาให้หลวงพี่เล่าว่าแทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากเลยเมื่อโยมอีกคนขอไปดูบ้างเขาควักกล้องส่องพระออกจากกระเป๋าแล้วส่องดูรายละเอียดเนื่องจากเป็นพวกชอบของเก่าเหมือนกันแต่กลับผงักเมื่อเห็นหยดเลือดแห้งกลางติดอยู่ตามซอกของตลับเมื่อยื่นให้หลวงพี่ดูท่านก็ยืนยันว่าเป็นหยดเลือดสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่จริงโยมที่เป็นเจ้าของตลับสีพึ่งจึงตัดสินใจถวายไว้ที่วัดโดยทันทีเพื่อให้หลวงพี่ได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของเจ้าของเก่าที่ยังห่วงของตัวเองอยู่หลวงพี่ได้แต่สายหัวแล้วบ่นให้ฟังว่าคนที่อยากได้ไม่เคยมาปรึกษาพอได้มาแล้วมีผีก็ไม่พ้นเพราะต้องแก้ให้ทุกทีสตอรี่เรื่องสยองของคุณที่เราฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ